ญาติโยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องอาพาธสูตรพูดถึงเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเจ็บไข้ไม่สบายมีกันเยอะแยะมากมายเลยบางทีเราเห็นตามโรงพยาบาลเนี่ยนะคนมากจริงๆแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเราไม่มีความจำเป็นนะเราก็คงไม่อยากไปที่โรงพยาบาลเนี่ยไปก็อาจจะไปหาหมอหรือว่าไปเยี่ยมคนไข้อะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่ถ้าไม่มีความจำเป็นนะเราคงไม่อยากจะไปโรงพยาบาลนะแต่พอไปเห็นเนี่ยคนป่วยมากเหลือเกินหมอมีไม่เพียงพอไม่ใช่ว่าแต่ประเทศไทยเท่านั้นนะหลายประเทศเลยหมอมีไม่เพียงพอหมอหนึ่งคนเนี่ยคนไข้อาจจะรับผิดชอบกับคนไข้นะเป็น10 20หรือมากกว่านั้นตอนนี้ถ้าเราจะพิจารณาว่าโอ้คนที่เจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยมาหาหมอก็เป็นทุกข์นะไม่รู้เป็นโรคอะไรสารพัดโรคเป็นร้อยโรคเลยคนเราเนี่ยไม่มีโรคพระพุทธเจ้าตรัสว่ารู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 ปังนะเป็นรังแห่งโรคนะรูปเนี่ยเป็นรังแห่งโรคโรคนิทังโรคนิทังเนี่ยเป็นรังแห่งโรคเป็นจริงดังนั้นทีเดียวญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราคงตั้งความปรารถนาไว้นะว่าอย่าได้เป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะก็ขออย่าให้เป็นโรคมีบาลีรับรองว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะใครที่ไม่มีโรคก็ถือว่าโชคดีแหละส่วนคนที่มีโรคโรคอะไรก็แล้วแต่โรคเล็กโรคน้อยโรคมากนอนล้มหมอนนอนเสื่อก็เป็นทุกข์ถ้าเราเป็นทุกข์เนี่ยเราลองย้อนกลับไปนึกถึงหมอเนี่ยที่รักษาเราเนี่ยซึ่งเขาจะต้องวินิจฉัยโรคว่าเราเป็นโรคอะไรแล้วจะรักษายังไงมันหายไหมต้องกินยาอะไรต้องฉีดยาหรือต้องผ่าตัดคิดไปในทางกลับกันตกลงว่าคนไข้กับหมอเนี่ยใครจะมีความทุกข์มากกว่ากันคนไข้เนี่ยพอเจอหมอแล้วก็ดีใจหมอก็ให้ยามากินก็กลับบ้านเขาอาจจะหายโรคก็ได้แต่หมอนี่ยังไม่จบนะคนไข้หายโรคแล้วกลับมากินยาที่หมอสั่งเนี่ยหายแล้วผ่าตัดเป็นมะเร็งเป็นโน่นเป็นนี่ผ่าตัดให้คีโมหายแล้วแต่หมอยังไม่จบนะหมอยังต้องรักษาคนไข้ต่อไป
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบ อืมบางทีหมออายุ60แล้วนะก็ยังทำงานต่ออีกนะทางข้าราชการใน60เขาก็เกษียณอายุแล้วที่หมอเนี่ยยังทำต่อนะเพราะว่าหมอไม่มีไม่พอหมอเฉพาะทางเนี่ย60แล้วยังทำงานได้ก็ยังทำงานนะเขาก็ยังจ้างต่อไปอีกนะยังต้องทำงานอีกนะยกเว้นว่าหมอไม่รับพอแล้วพักผ่อนแล้วแล้วแต่นี้เราไปคิดแทนเขาก็ไม่ได้เราไปคิดว่าหมอนี่คงจะมีความทุกข์เหมือนกันนะอันนั้นก็คงไม่ได้มั้งเพราะว่ารู้ได้ไงว่าหมอมีความทุกข์หมอเขาอาจจะมีความสุขก็ได้ที่ได้รักษาคนไข้รักษาคนไข้หายหมอก็มีความสุขพอคนไข้หายอ่าก็หายไปเลยแสดงว่าหายแล้วอืมบางทีมาอีกทีหนึ่งมาอีกทีก็หมอถามว่าเป็นยังไงบ้างยาที่ให้ไปเมื่อเดือนที่แล้วดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วดีขึ้นมากแล้วอืมก็อาจจะว่าหายแล้วก็ได้กลับมาหาหมอเพื่อยืนยันว่าหายแล้วอืมหมอก็อาจจะดีใจมีความสุขที่รักษาคนไข้สำเร็จอืมคราวนี้มาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยภาษาพระหรือเขาเรียกว่าอาพาธพระเขาเรียกว่าอาพาธอืม ในครั้งพุทธกาลก็มีพระที่อาพาธนะเป็นพระอรหันต์ก็มีในที่เราสวดกันประจำบ่อยที่สุดก็คือโพชฌงค์โพชฌงคสูตรเนี่ยโพชฌังโฆปฏิสังขาโตเนี่ยก็เป็นบทสั้นๆไม่ยาวแต่ในบทโพชฌงโคโพชฌงค์เนี่ยก็พูดถึงโพชฌงค์7เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ปรารภถึงพระมหาโมคคัลลานะป่วยอาพาธอืม แล้วก็มีหลายๆรูปตั้งข้อสังเกตว่าที่เกี่ยวกับอาพาธเนี่ยก็มีให้ให้เจริญโพชฌงค์โพชฌงค์7มีอีกสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์เถระให้ประแสดงกับพระคริมานนทสูตรเป็นเรื่องสัญญา10ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้าเราจะได้ลองสวดดูสวดดูแล้วก็พิจารณาดูบทโพชฌงค์ก่อน โพชฌงค์นี่ก็โพชฌงค์7อืมเจริญโพชฌงค์7แล้วก็ง่ายดีอืมโพชฌงค์บทสั้นๆไม่ยาวแต่ก็ถ้าจะให้ดีก็คริมานนทสูตรด้วยอืมถ้าเห็นมีอยู่2 สูตรเนี่ยนะมีทำอยู่2 กลุ่มก็คือโพชฌงค์7นะพูดถึงโพชฌงค์เนี่ยก็มี7แต่ว่าวันนี้ไม่บรรยายเรื่องโพชฌงค์ แต่มาคริมานนทสูตรนี่สัญญา10ก็มี7ก็มี10มี2 กลุ่มกลุ่มหนึ่ง7กลุ่มหนึ่ง10พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าใครเป็นโรคอะไรพระมหาโมคคัลลานะก็ตัดโพชฌงค์7โพชฌงคสูตรแล้วก็คริมานนทสูตรนี่ตัดสัญญา10อ้างอิงข้อความ
ระไตรปิฎกเล่มที่24อังคุตรนิกายทัสกะนิบาตข้อ60ว่าด้วยเรื่องอาพาธสูตรแต่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสถึงเวลาเราสวดกันเนี่ยนะเขาชื่อว่าคิริมานนทสูตรนะแต่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ใช้คำว่าอาพาธสูตรเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปหาก็ให้หา2 ชื่อมีอาพาธสูตรกับคิริมานนทสูตรข้อความปรากฏในพระไตรปิฎกอังคุตรนิกายทัสกะนิบาตข้อความว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถีก็สมัยนั้นแลท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนักครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งที่ควรส่วนข้างหนึ่งไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนักขอประทานพระวโรกาสขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดอนุเคราะห์เสด็จไปเยี่ยมท่านยังที่อยู่ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนอานนท์ถ้าเธอพึงเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญา10 ประการแก่กิริมานันทะภิกขุข้อที่อาพาธของกิริมานันทภิกขุจะพึงสงบระงับโดยพลันเพราะได้ฟังสัญญา10 ประการนั้นเป็นฐานะที่จะมีได้สัญญา10 ประการเป็นไฉนคือ1. อนิจจสัญญา 2. อนัตตสัญญา 3. อสุภสัญญา 4. อาทีนวสัญญา 5. ปหานสัญญา 6. วิราคสัญญา 7. นิโรธสัญญา 8. สัพพโลเกอนัพิรตสัญญา 9. สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา 10. อานาปานสติพระพุทธเจ้าแสดงต่อไปว่าก็อนิจจสัญญาเป็นไฉนดูก่อนอานนท์ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างก็ดีย่อมพิจารณาดังนี้ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้เรียกว่าอนิจจสัญญาดูเหมือนว่าถ้าเรามาพิจารณารูปนามขันธ์ห้าว่าไม่เที่ยงอันนี้ไม่เที่ยงอย่างเดียวนะเรียกว่าอนิจจสัญญาเนี่ยไม่เที่ยงอย่างเดียวเรียกว่าอนิจจสัญญาพิจารณาไปข้อที่2ว่าอนัตตสัญญาพิจารณาว่าจักขุไม่ใช่ตัวตนอันนี้อนัตตสัญญารูปไม่ใช่ตัวตนหูไม่ใช่ตัวตนเสียงไม่ใช่ตัวตนจมูกไม่ใช่ตัวตนกลิ่นไม่ใช่ตัวตนลิ้นไม่ใช่ตัวตนรสไม่ใช่ตัวตนกายไม่ใช่ตัวตนโผฏฐัพพะไม่ใช่ตัวตนใจไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนธรรมารมณ์ไม่ใช่ตัวตนหมวดนี้ก็เป็นอายตนะ12ไม่ใช่ตัวตนเมื่อกี้ไม่เที่ยงเลยนะแล้วก็ข้อ2นี่อายตนะ12ไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตาอสุภสัญญา
อสุภัจัญญาข้อที่สามพิจารณาว่าในร่างกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกน้ำม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไตน้อยไตใหญ่หันใหม่หันเก่าดีเสลดหนองเลือดเหงื่อน้ำข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดเยื่อในสมองว่าเป็นของไม่งามข้อนี้หมวดนี้พิจารณาอาการ32ต่อไปอาทีนวสัญญาพิจารณาว่าในกายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากเพราะฉะนั้นอาพาธต่างๆจึงเกิดขึ้นในกายนี้คือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคศีรษะโรคที่ใบหูโรคที่ปากโรคที่ฟันโรคไอโรคหืดหอบไข้หวัดไข้พิษเรื่องซึมโรคในท้องโรคบิดจุกเสียดลงรากโรคเรื้อนฝีม่องคร่อลมบ้าหมูหิดเปื่อยหิดด้านพุทธราชหูดบวมโลหิตดีเดือดเบาหวานฤทธิ์สีดวงทวารอาพาธมีดีเป็นสมุฏฐานโรคมากมายเลยนี่คงยังไม่หมดมั้งมีโรคเยอะกว่านี้นะในบรรดาร่างกายคนเราเนี่ยถ้าพูดถึงโรคนี่ก็อาจจะแตกแขนงออกไปอีกเยอะแยะมากมายในร่างกายคนเรานี่มีโรคเป็นรังแห่งโรคนะโรคานิทังเป็นรังแห่งโรคแล้วก็อาพาธเกิดแต่ความหนาวความร้อนความหิวกระหายปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นโทษนะร่างกายก็มีแต่โทษทั้งนั้นนี่เรียกว่าอาทีนวสัญญาข้อนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงทุกขสัจที่เราสวดกันประจำว่าอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขนะการที่ได้พบกับสิ่งที่เราไม่ปรารถนาเนี่ยไม่ชอบก็เป็นทุกข์นะก็แน่นอนเป็นไข้ไม่สบายนี่ก็ไม่มีใครชอบอะก็เป็นทุกข์เพราะว่าประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจนะไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวนะภาวะความเจ็บไข้ไม่สบายก็เราก็ไม่ชอบพอไม่ชอบก็เป็นทุกข์นะก็พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงทุกขสัจในข้อนี้นี่เรียกว่าอาทีนวสัญญาปหานสัญญาเป็นไฉนภิกษุย่อมละบรรเทาทำให้ถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกพยาบาทวิตกอาวิหิงสาวิตกอกุศลทั้งหลายอันชั่วช้าก็ละได้แล้วก็พิจารณานี้เรียกว่าปหานสัญญาข้อนี้พระเจ้าทรงแสดงนิโรธสัจคือการดับละกิเลสมีกามวิตกเป็นต้นนี่ก็ประมวลนะนี่ใช้ประมวลวิเคราะห์ชื่อปหานสัญญานี่เนี่ยก็ถ้าจะให้สงเคราะห์รวมลงในอริยสัจสี่ก็พระพุทธเจ้าแสดงนิโรธสัจความดับทุกข์ละได้ซึ่งกามวิตกเป็นต้นละได้แต่ก็ละได้มีระดับก็ได้มากน้อยก็ถือว่าละได้ข้อต่อไปวิราคะสัญญาวิราคะแปลว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเนี่ยวิราคะแปลว่าคลายกำหนัดภิกษุย่อมพิจารณาเห็นว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตทำเป็นที่สงบระงับสังขารทั้งปวงทำเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวงทำเป็นที่สิ้นตัณหาทำเป็นที่สำรอกกิเลสธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์มีเรียกว่าวิราคะสัญญาข้อนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงนิพพิทายานเมื่อ
เบื่อหน่ายเมื่อคลายกำหนัดเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นข้อนี้พระเจ้าทรงแสดงนิพพิทายานนิโรธสัญญาภิกษุพิจารณาเห็นว่าธรรมชาตินั่นสงบปานีตสงบระงับสังขารทั้งปวงสละอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นตัณหาธรรมนี้เป็นที่ดับโดยไม่เหลือธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์นี้เรียกว่านิโรธสัญญาอันนี้เป็นมรรคสัจนะแสดงมรรคสัจคือดับเหตุนะข้อปฏิบัตินะข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์คือดับโดยไม่เหลืออละคืนเป็นมรรคสัจสัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญาคือพิจารณาว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ละอุบายคืออันหาและทิฏฐิอุปาทานสี่อันเป็นที่ตั้งมั่นถือมั่นและเป็นอนุสัยแห่งจิตย่อมงดเว้นไม่ถือมั่นนี้เรียกว่าสัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญาก็แสดงถึงมรรคสัจเหมือนกันเป็นการละตัณหาและทิฏฐิเป็นอุบายสำหรับปฏิบัติละตัณหาทิฏฐิแล้วก็อุปาทานทั้งสี่สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาคือภิกษุพิจารณาเห็นว่าธรรมวินัยนี้ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมอึดอัดระอาเบื่อหน่ายเกลียดชังรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเกลียดชังรูปนามขันธ์ห้าเรียกว่าสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาเบื่อหน่ายเกลียดชังข้อแรกนั่นเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในขันธ์ห้าข้อนี้มีสัพพะสังขาเรสุเข้ามาก็สังขารทั้งปวงก็คงคล้ายๆกันนะแต่ว่าในนี้เบื่อละอาอึดอัดเบื่อละอาข้อแรกกันพิจารณาว่าไม่เที่ยงพิจารณารูปนามขันธ์ห้าว่าไม่เที่ยงเนี่ยอันนี้จะสัญญาข้อแรกข้อนี้เบื่อหน่ายไม่เหมือนกันนะข้อแรกพิจารณาว่าไม่เที่ยงในข้อนี้เบื่อหน่ายสูงกว่านะเป็นภูมิธรรมที่สูงกว่าถ้าเราเห็นว่ารูปนามขันธ์ห้าไม่เที่ยงเนี่ยอาจจะเป็นพิจารณาขั้นต้นได้เนี่ยผู้ที่พิจารณาขั้นต้นรูปนามขันธ์ห้าไม่เที่ยงเนี่ยแล้วก็ภาวนาไปไม่เที่ยงแล้วก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงจริงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นเบื่อหน่ายนะแค่เห็นว่ามันไม่เที่ยงเฉยๆอะไรก็ไม่เที่ยงอะไรก็ไม่เที่ยงลองตั้งข้อสังเกตดูเอาตัวเราเป็นตัวอย่างเนี่ยเราเห็นไหมว่าอันนู้นก็ไม่เที่ยงไอ้นี่ก็ไม่เที่ยงก็มีแก่มีตายไปทุกวันโอ้ไม่เที่ยงหนอไม่เที่ยงหนอเดี๋ยวคนนู้นก็เจ็บเดี๋ยวคนนี้ก็ตายร่างกายเราเนี่ยก็แก่เข้าไปทุกวันเนี่ยพอแก่มันก็เรี่ยวแรงมันก็ถดถอยนะเคยเดินเหินเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็กเนี่ยเด็กชอบวิ่งชอบกระโดดเนี่ยเราก็ตั้งข้อสังเกตเด็กนี่ร่างกายเขากำลังเจริญเติบโตเขาชอบวิ่งชอบกระโดดแต่พอแก่ไปกระโดดไม่ไหวแล้วขนาดจะเดินยังจะเดินไม่ไหวเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องกระโดดเลยเพราะว่าเรี่ยวแรงมันก็ถดถอยลงไปนี่แหละมันก็ไม่เที่ยงนะเราก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงแต่ว่าเบื่อหน่ายหรือเปล่าก็ยังไม่เบื่อหน่ายนะก็ยังเห็นว่ายังสวยยังงามอยู่ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่
ว่าเป็นตัวตนของเราอยู่นั่นแหละก็ยังต้องดูแลประดับประดาอัตภาพร่างกายอยู่ก็ไม่ได้เบื่อหน่ายแต่ประการใดก็เห็นว่าไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นอนิจจสัญญาเนี่ยรูปนามขันธ์ห้าไม่เที่ยงเนี่ยก็เป็นแค่เบื้องต้นในการพิจารณาแต่ว่าคนจะเห็นว่ามันไม่เที่ยงมากน้อยขนาดไหนบางทีก็แค่ว่าสุตตมยปัญญาว่าพระท่านว่าไม่เที่ยงก็ว่าไม่เที่ยงตามบางทีก็จินตามยปัญญาก็ลึกลงไปหน่อยก็คิดตามว่ามันไม่เที่ยงจริงๆนะมันไม่เที่ยงพอภาวนามยปัญญาก็ไม่เที่ยงหนอไม่เที่ยงหนอภาวนาไปแต่มันก็ยังไม่เบื่อหน่ายก็ยังเห็นเป็นของสวยของงามอยู่นั่นแหละเขารู้ว่ามันไม่เที่ยงแต่ก็ยังยินดียังพอใจยังชอบใจอยู่ก็ยังไม่ถึงขั้นนิพพิทายานนะแต่ข้อนี้นี่นิพพิทายานนะเบื่อหน่ายอึดอัดละอาเกลียดชังในรูปนามขันธ์ห้าว่าโอ้มันไม่สวยไม่งามอะไรนี่นะก็ภูมิธรรมก็สูงขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ายังตรัสภูมิธรรมตั้งแต่พื้นฐานไปตอนแรกก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงพอลึกขึ้นไปเรื่อยไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วก็เป็นทุกข์มันก็เบื่อหน่ายเป็นนิพพิทาคลายกำหนัดแล้วก็เห็นว่าเบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยก็เป็นนิพพิทายานข้อสุดท้ายอานาปานสติอันนี้แปลกแปลกกว่าคนอื่นซึ่งที่ข้อ9 ข้อที่เนี่ยมีสัญญาเนี่ยสัญญาคือความจำได้หมายรู้แล้วก็มาพิจารณาแต่ข้ออานาปานสตินี่เป็นการกำหนดเลยกำหนดลมหายใจเลยข้อความว่าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้อยู่ป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีนั่งขูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าเป็นผู้มีสติหายใจออกเป็นผู้มีสติหายใจเข้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะเวลาพระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยจะตรัสว่าหายใจออกก่อนนะหายใจออกก่อนแล้วถึงจะหายใจเข้าแต่พอเราพูดกันเนี่ยส่วนมากเราก็จะพูดกันว่าหายใจเข้าหายใจออกพูดส่วนมากเราจะพูดติดปากว่าเราหายใจเข้าเราเข้าใจว่าเราจะหายใจเข้าก่อนแล้วจึงหายใจออกจริงๆแล้วไม่ใช่เราต้องหายใจออกก่อนแล้วจึงหายใจเข้าที่ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ยว่าหายใจออกหายใจเข้าอืมหายใจออกยาวก็รู้ไว้หายใจออกยาวหายใจเข้ายาวก็รู้หายใจเข้ายาวอธิบายเพิ่มเติมอีกหน่อยว่าทำไมถึงหายใจออกก่อนมีอัฏฐาอัตถกถาจารย์อธิบายเพิ่มเติมว่าเวลาเราเด็กทั่วไปนั่นแหละหรือว่าคนทั่วไปไม่ว่าจะคนหรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่ทั่วๆไปเนี่ยพอคลอดออกจากท้องมารดาปุ๊บหายใจออกก่อนต้องหายใจออกก่อนปึ๊ดแล้วจึงหายใจเข้าในท้องแม่เราคงจะหายใจไม่ได้พอเราออกจากท้องแม่ปุ๊บเราก็
ก็พ่นลมหายใจออกมาเลยเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าหายใจออกก่อน เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสภาวะคือเด็กทารกที่ออกมาจากท้องแม่เนี่ยต้องหายใจออกก่อนหายใจพอออกมาจากท้องแม่ก็พึดอ่าหายใจออกก่อนแล้วก็หายใจเข้าเด็กเด็กร้องอะไรก็แล้วแต่ก็คงจะเหมือนกันสัตว์อื่นๆก็คงเหมือนกันนี่แหละก็พอออกจากท้องแม่ก็หายใจออกก่อนแล้วก็ค่อยหายใจเข้าญาติโยมก็คงจะหายสงสัยแล้วนะว่าทำไมถึงต้องหายใจออกก่อนแล้วจึงจะหายใจเข้าเพราะว่าเขามีอธิบายไว้ในอรรถกถาในคัมภีร์อ่าวิสุทธิมรรคแล้วก็อาจจะมีที่อื่นอีกอย่างแต่นี้อ้างอิงวิสุทธิมรรคที่เราสามารถอ้างอิงได้พอมากำหนดรู้ลมหายใจออกหายใจเข้าเนี่ยก็จะมีรายละเอียดว่าหายใจเข้าสั้นเป็นยังไงศึกษากองลมกำหนดรู้กายทั้งปวงหายใจออกหายใจเข้าระงับกายสังขารหายใจออกหายใจเข้ารับระงับจิตสังขารยังจิตได้บันเทิงหายใจออกหายใจเข้าอืมตั้งจิตมั่นหายใจออกหายใจเข้าแล้วก็เพื่องจิตหายใจออกหายใจเข้าพิจารณาเห็นความเป็นของไม่เที่ยงหายใจออกพิจารณาเห็นเป็นของไม่เที่ยงหายใจเข้าคลายกำหนัดหายใจออกคลายกำหนัดหายใจเข้าพิจารณาโดยความสนิทดับสนิทหายใจออกหายใจเข้าจากพิจารณาโดยความสลัดคืนสละคืนหายใจออกสละคืนหายใจเข้ามีรายละเอียดมีมากเรียกว่าอานาปานสติญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้าเราททำตามนี้ไม่ได้ก็แค่สวดอืมอ่าสวดไปโดยก็อาจจะเป็นทั้งสุตตมยปัญญาแล้วก็พิจารณาพยายามพอเราสวดบาลีเนี่ยเราคงจะไม่รู้ความหมายหรือแปลไม่ได้แต่ก็สวดไปก่อนสวดไปก่อนก็สวดไปก็ลองดูนะคือมันก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่แต่เราป่วยพอไหวนะอืมถ้าสวดไม่ไหวก็ไปหาฟังเอาใน YouTube มีเยอะแยะมากมายครับให้เขาสวดนำแล้วก็สวดตามไปฟังบางทีสวดไม่ได้ก็ฟังเขาฟังก็ยังดีหนึ่งก็ฟังเขาสวดอย่างนี้อุปกรณ์สื่อสารการสอนธรรมะอะไรมีเราสามารถเลือกได้หาได้เราอยากจะได้อะไรโอ้พระอาจารย์ว่าลองลองซ้อมๆดูก่อนก็ได้นะถ้าเราไม่ป่วยก็ดีแล้วถ้าเราป่วยหรือไปแนะนำคนป่วยก็ได้ คนป่วยติดเตียงลองสวดดูอืมถ้าสวดได้นะดีถ้าสวดไม่ได้ก็ฟังญาติโยมสาธุชนทั้งหลายแล้วก็มาพิจารณาว่านี่ไม่ต้องกินยาอะไรเนี่ยสมัยนั้นนะก็คงจะไม่มียาอะไรนะนี่แหละพิจารณาเนี่ยสัญญา10นี่แหละพระอานนท์ได้เรียนสัญญา10จากพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปเฝ้าไปเข้าไปหาพระคริมานนท์เนี่ยที่กำลังอาพาธอยู่ที่วัดพระเชตวันนะเนี่ยก็ไปสวดให้ท่านฟังสัญญา10ท่านก็
วดตามพิจารณาตามไปก็ระงับโดยพลันนะข้อความเขาบอกว่าอ๋อสำหรับนั้นแลพระอานนท์ได้เรียนสัญญาสิบประการในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปหาท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวสัญญาสิบแก่ท่านพระคิริมานนท์ทั้งนั้นแลอาพาธของท่านพระคิริมานนท์สงบระงับโดยพลันโอ้โดยพลันด้วยนะทันทีเลยหายทันทีเลยเนี่ยโอ้โหนี่ สุดยอดเลยยาปัจจุบันนี่คงจะไม่มียาขนาดไหนที่ว่าพอกินปุ๊บหายปั๊บเลยนะนี่พอพิจารณานะสวดให้ท่านฟังท่านก็พิจารณาไปนะพิจารณาตามไปอาพาธสงบระงับโดยพลันนะก็หายทันทีท่านพระคริมานนท์หายจากอาพาธนั้นแล้วอาพาธนั้นเป็นโรคอันท่านพระคริมานนท์ละได้แล้วด้วยประการชนี้ สูตรว่าด้วยเรื่องพระคิริมานนทสูตรเนี่ยที่เราสวดเนี่ยเฉพาะตอนนี้นี่นะมีแค่นี้นะก็ต้องไปหาเพิ่มอีกหาเพิ่มว่าพระคิริมานนท์เนี่ยเป็นใครเป็นใครเป็นยังไงมายังไงก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าท่านพระคิริมานนท์เนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ก็อ้างอิงพระไตรปิฎกเล่มที่32ขุททกานิกายอาปทานภาคที่หนึ่ง ข้อความว่าเราได้บูชาพระพุทธเจ้าใดด้วยการบูชานั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี่เป็นผลแห่งพุทธบูชานี่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันมาถึงการอานิสงส์ของพุทธบูชาอีกท่านทำการบูชาพระพุทธเจ้านั่นแล้วก็เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้แล้วทั้งหมด อาสวะทั้งปวงของเราสิ้นรอบแล้วบัดนี้พบใหม่ไม่ได้มีการที่เราได้มาสำนักพระพุทธเจ้าของเรานี้เป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับพระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมพิทาสี่วิโมกข์8อภิญญา6เราทำให้แจ้งชัดแล้วพระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ ทราบว่าพระคริมานนทเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่ท่านกล่าวคาถาไว้เพราะฉะนั้นที่ท่านอาพาธเนี่ยแล้วก็พระพุทธเจ้าก็แสดงสัญญาสิบกับพระอานนท์ให้พระอานนท์เนี่ยไปกล่าวไปสวดให้พระคริมานนท์ซึ่งอาพาธหนักเนี่ยได้ฟังแล้วก็พิจารณาตามท่านก็หายอาพาธ โดยพลันก็คือท่านเป็นพระอรหันต์แล้วตั้งข้อสังเกตว่าสูตรที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยหลายองค์มีพระมหากัตตปะมีพระสารีบุตรมีหลายองค์ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเนี่ยพระสงฆ์สาวกเหล่านั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์เพราะงั้นพระสิริมานนท์เนี่ยก็เป็นพระอรหันต์แล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องไปอ้างอีกที่หนึ่ง ซึ่งญาติโยมสาธุชนถ้าจะศึกษาเฉพาะสูตรนี้ก็ไม่รู้ความเป็นมาเป็นไปว่าพระคริมานนท์เนี่ยเป็นใครยังไงแล้วก็ไม่มีรายละเอียดเพราะงั้นก็ต้องไปเชื่อมโยงหาเล่มอื่นมาประกอบญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อ
พิจารณาดังนี้แล้ว เราก็มาพิจารณาว่ารูปนามของขันธ์ห้าของเราเนี่ย มันเจ็บป่วยไม่สบายเป็นทุกข์หลายโรคเหลือเกินเนี่ยกินยาแต่ก็ต้องกินยานะ เราก็ลองวิธีนี้ดู ใช้ได้ผล สมัยพระพุทธกาลเนี่ย ก็ใช้ได้ผล แต่ก็ต้องพิจารณาตามด้วยนะตรวจด้วยก็พิจารณาตามด้วยก็รู้ความแปลรู้ความหมายก็แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจก็สวดอย่างเดียวสวดไม่ได้ก็ฟังอย่างเดียวก็อาจจะเป็นเรื่องดีอาจจะดีขึ้นก็ได้แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยหายมาเยอะแหละบางคนเป็นขาหักมานะขาหักมาหมอให้ตัดขาไม่ยอมตัดมามาปฏิบัติไม่ยอมตัดขามาปฏิบัติแล้วก็มาเดินงอกแงกงอกแงกก็ถือเข้าเฟือกด้วยแล้วก็จะให้ไม้เท้าเดินจงกรมก็หายเหมือนกันก็ดูก็ต่อติดเหมือนกันไม่ต้องผ่าตัดแล้วไม่ต้องตัดขาแล้วอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ว่าเราเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นว่าเขาจะหายแล้วเขาก็หายจริงๆเพราะฉะนั้นคนที่มีความเชื่อมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าว่าจะสามารถเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยสามารถหายได้เนี่ยมันก็หายนะเราก็มาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมถึงหายอ่ะก็โรคชนิดที่ว่าหมอไม่ไม่ไม่รักษาแล้วหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้วกลับไปบ้านเถอะก็มันไม่มีทางรักษาแล้วก็ต้องนี่แหละสุดท้ายแล้วก็ต้องใช้วิธีนี้แหละอืมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนี่ผลที่สุดมันก็สำเร็จนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายแต่ถึงไม่สำเร็จนะก็ถือว่าได้บุญมากเมื่อกี้พูดทิ้งไว้ว่าเรามาพิจารณาดูว่าเอ๊ะทำไมถึงหายอ่ะคนเป็นโรคเขาเรียกว่านับถอยหลังแล้วนะโคม่าแล้วอ่ะทำไมหายก็มาพิจารณาดูว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอะไรที่เป็นกันอยู่เนี่ยก็เป็นโรคที่เนื่องมาจากกรรมนะกรรมที่เราไปเบียดเบียนทำอะไรมาเว้นจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าคนเราแต่ละคนทำกรรมอะไรมาก็ในเมื่อโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมาจากกรรมมันเกิดมาจากกรรมเก่าของเราเนี่ยเราก็ทำกรรมใหม่ให้มันดีพอเราสร้างกรรมใหม่ดีเนี่ยบุญบุญมากนะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมีบุญมากก็ได้บุญนี่แหละก็จะมาช่วยส่งเสริมเราให้ร้ายกลายเป็นดีที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอืมตั้งข้อสังเกตว่าคนปฏิบัติเนี่ยหน้าตาเนี่ยผ่องใสแล้วก็หน้าสังเกตดูคนบางทีโอ้โหเครียดหน้าดำเหี่ยวย่น
พอมาปฏิบัตินะ2 อาทิตย์เนี่ยเป็นเดือนเนี่ยกลับไปโอ้หน้าตาผ่องใสบางคนก็มีปัญหามีปัญหาที่บริษัทอะเป็นโรงงานเป็นระดับผู้บริหารแหละเรียกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลยอืมไม่ค่อยสู้จะดีเนี่ยก็เลยมาปฏิบัติ3 เดือนกลับไปแก้ปัญหาได้เพราะว่าปัญญาเกิดแล้วว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง2มีบุญที่เราปฏิบัติเนี่ยมีบุญมากได้บุญมากก็จะช่วยอืมขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากตัวเราเนี่ยจากพี่น้องวงวานอะไรนี่ก็พ่ายแพ้ไปนี่พ่ายแพ้ไปเองบริหารเรียกว่าทำละสะสางอะไรที่มันบกพร่องเนี่ยมาเห็นข้อบกพร่องของหน่วยงานของบริษัทที่ตัวเองทำอ๋อมันบกพร่องตรงนี้เองมันมีช่องโหว่ตรงนี้เองกลับไปคือมาปฏิบัติแต่3 เดือนนะพอมีปัญญาเกิดแล้วกลับไปดูอ๋อมันเห็นแหละมันมันมีข้อบกพร่องตรงนี้มันมีช่องโหว่อยู่ตรงนี้ก็แก้ไขปัญหาได้ก็อาจจะเป็นบุญของเขานี่ก็เรื่องของการมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะคือคนที่มีความทุกข์เนี่ยก็ต้องทำยังไงไม่ใช่ว่าจะไปแก้ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่แก้ที่ต้นเหตุอะพระเจ้าสอนให้แก้ที่ต้นเหตุเนี่ยเหตุมันเกิดตรงไหนมันก็ต้องแก้ตรงนั้นต้องไปสืบสาวราวเรื่องว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเหตุมันเกิดมาจากอะไรนะไปหาสมุดฐานของมันนะอ๋อแล้วก็แก้ได้เนี่ยวิธีแก้ปัญหานี้มันมีทางแก้น่ะนะมันมีทั้งแก้หมดแหละมันแต่ว่ามันจะแก้ด้วยปัญญาอืมต้องแก้ด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมีอานิสงส์มากทั้งที่เจ็บป่วยไม่สบายก็หายสุขภาพแข็งแรงที่เศรษฐกิจไม่ดีมีปัญหาบริษัทคนร่วมงานอะไรก็มาปฏิบัติแล้วจะดีก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยพอก็โรคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมว่าที่เขาเป็นโรคนั่นโรคนี่นั่นมันก็มาจากกรรมนี่แหละทีนี้พออ้าวถ้ามันมาจากกรรมแล้วเรากินยาทำไมหายอ่ะก็เขาก็รักษาไปตามอาการนะหายบ้างไม่หายบ้างบางคนก็กินยามาอยู่นั่นนะก็ไม่หายทักทีอืมเพราะงั้นก็ลองมาปฏิบัติดูดิอืมอืมเผื่อจะหายก็ได้แต่ก็อย่ามาทึกทักเอานะว่าพระอาจารย์บอกว่าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วจะหายส่วนมากหายคือเป็นไปส่วนมากหายถ้าปฏิบัติจริงนะตั้งใจจริงนะต้องตั้งใจจริงนะปฏิบัติจริงตั้งใจจริงอย่าทำเยอะแยะเราแหละทำมาปฏิบัติพอไปงั้นอ่ะไม่จริงไม่จังมันบุญมันก็ไม่เกิดอ่ะบุญเกิดตรงความเพียรตรงตั้งใจสงบเนี่ยแล้วเป็นสมาธิเนี่ย พอปฏิบัติจิตมันเป็นสมาธิพอจิตสมาธิแล้วก็ปุ๊บธาตุทั้ง4ของเราเนี่ยมันก็เริ่มปรับการที่เราเจ็บป่วยไม่สบายก็คือธาตุทั้ง4ของเราธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ
ไฟพัดลมของเราเนี่ย มันมันผิดปกติอะมันไม่เท่ากันน่ะสังเกตไหมว่าพอเราเป็นไข้เนาะก็ตัวร้อนตัวร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนอืมนั่นแหละธาตุ4มันรวนน่ะบางคนก็ไม่ถ่ายอืมพอกินเข้าไปแล้วก็ไม่ค่อยถ่ายพอไม่ถ่ายมันก็ไปทำให้มันอั้นอยู่ในท้องอะมันก็ทำให้ไม่สบายมันก็เป็นโรคแต่พอมาปฏิบัติเนี่ยนะเดี๋ยวถ่ายบางทีเดี๋ยวก็อุจจาระปัสสาวะนะมันระบบมันถ่ายไงมันเรียกว่ามันไปตามพอธาตุทั้ง4นี่มันเริ่มสมดุลกันแล้วมันก็เริ่มถ่ายอืมอ่าถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะออกมาบางทีถ่ายออกมาเยอะๆเลยอย่างเงี้ยเราก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ้อมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าเราว่ามันเกี่ยวนะ พอธาตุทั้ง4ของเรานี่เริ่มปรับตัวมีการเดินจงกรมและอานิสงส์ของการเดินจงกรมเนี่ยนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่าทำให้อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยถึงการย่อยได้ดีอย่างว่าเคยได้ยินไหมว่าเดินเดินย่อยอาหารอืมกินแล้วเดินเพลิดเพลินกายาเนี่ยคนที่เดินคนที่ออกกำลังกายร่างกายเขาจะแข็งแรง เดินจงกรมเนี่ยเหนื่อยก็เดินธรรมดาอีกนะบางคนบอกว่าเดินธรรมดาก็ไม่เห็นรู้สึกว่าอะไรเดินเป็นกิโลก็ไม่เห็นรู้สึกว่าจะเหนื่อยอะไรแต่พอเดินจงกรมเนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหมันเหนื่อยมากเลยมันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่าจิตมันเหนื่อยจิตมันเหนื่อยร่างกายมันไม่ได้เหนื่อยจิตมันเหนื่อย แล้วพอเดินจงกรมไปสักชั่วโมงนะแล้วมานั่งนะโอ้โหมันจะมันก็มาหายใจแรงๆอ่ะหายใจแรงๆเหมือนเราเหนื่อยมากเลยบางทีก็ไม่ไหวนะต้องนั่งนะถ้าเดินไม่ไหวก็นั่งเลยนะอย่าไปฝืนนะเดินไม่ไหวก็นั่งเลยแสดงว่ามันเหนื่อยมากแหละอืมก็เดินธรรมดาเนี่ยทำไมถึงเหนื่อยอะวะจิตมันเหนื่อยเพราะว่าเราไปกำหนดมันเนี่ย เรากำหนดว่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเนี่ยไม่เชื่อโยมลองดูก็ได้เดินใหม่ๆนี่15 นาทีนี่ก็เต็มกลืนแล้วไม่ไหวแล้วแต่เราเดินธรรมดานี่เดินไปเป็นกิโลไม่เหนื่อยแต่พอเดินจงกรมเนี่ย15 นาทีเดินใหม่ๆ15 นาทีนี่ไม่ไหวแล้วไปไม่ไหวแล้วเพราะมันเหนื่อยมากอินก็บอกว่านั่นแหละเดินจงกรมนี่ไม่ใช่เดินธรรมดาเดินกำหนด เอาใจรับรู้เอาความรู้สึกไปจับที่เท้าขวาย่างยกย่างเหยียบเย็นร้อนอ่อนแข็งประการใดยกย่างเหยียบอะบางคนเกร็งนะเดินใหม่เกร็งตัวเกร็งไปหมดเลยมันเหมือนกับว่าเหมือนเราขี่จักรยานน่ะญาติโยมถ้าเคยฝึกขี่จักรยานนะฝึกขี่จักรยานใหม่ๆเนี่ยมันจะเกร็งไปหมดเลยพอเกร็งปุ๊บเดี๋ยวก็ล้มอืมฝึกขี่จักรยานอ่ะ
มันจะเกร็งมือเราจะเกร็งเท้าเกร็งไปหมดเลย แล้วก็เอ่เป๋ไปเป๋มาแล้วก็ล้มอืมแต่พอขี่ไปคล่องน่ะจับมือเดียวจับแฮนด์มือเดียวยังได้เลยแล้วก็ขี่ไปอาปล่อยมือก็ได้คนขี่จักรยานคล่องๆเนี่ยปล่อย2มือก็ได้ก็ขี่ไปได้เพราะว่าขี่คล่องแล้วเดินจงกรมก็เหมือนกันใหม่ๆก็เกร็งปวดกล้ามเนื้อไปหมดนะผมบอกว่าเดิน15นาทีก็ไม่ไหวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเดินไปมันก็ธรรมดาแต่นี่แหละอานิสงส์ของการเดินจงกรมเนี่ยมีตั้ง5อย่างนะอาพาธน้อยจิตจิตตั้งมั่นเร็วอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยถึงการย่อยได้ดีอานิสงส์ของการเดินจงกรมมี5อย่างนะไปศึกษาแล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงพอเดินจงกรมก็เป็นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะจิตก็เป็นสมาธิพอจิตเป็นสมาธิปุ๊บความเครียดมันก็หายไปแล้วพอความเครียดหายไปมันก็ดีเนี่ยหน้าตามันก็ผ่องใสไม่เครียดแล้วพอไม่เครียดแล้วธาตุมันก็สมดุลกันร่างกายได้เดินจงกรมบ้างได้นั่งบ้างอะไรพักผ่อนอิริยาบถจิตเป็นสมาธิแล้วก็บุญเกิดขึ้น ในบรรดาบุญเนี่ยทานามัยศีลไมยภาวนาไมยเนี่ยภาวนาไมยเนี่ยได้บุญมากที่สุดอืมแล้วก็เอ่อที่ได้บุญมากสุดต้องใช้ความเพียรต้องใช้ความเพียรแล้วก็ทำยากอืมถ้าเราจะให้ทานนี่ก็ให้ทานเสร็จแล้วก็จบกันแต่รักษาศีลนี่ก็ต้องคอยระมัดระวังรักษาศีลแต่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยยิ่งยากกว่านั้นอีก ต้องคอยมีสติต้องคอยเจริญสติอย่าให้พลั้งเผลอมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาอืมต้องสละการงานทั้งปวงทีนี้พอเราฝึกได้ที่แล้วเนี่ยนั่งเป็นแล้วเดินเป็นแล้วพอปฏิบัติเป็นแล้วเราก็กลับไปทำงานกลับไปทำงานก็ปฏิบัติไปด้วยก็ได้เนี่ยทำงานไปด้วยปฏิบัติไปด้วยก็ได้นี่เนี่ยเรารู้หลักแล้วเขากำหนดยังไงกำหนดยังไง มันก็ทำงานไปด้วยปฏิบัติไปด้วยก็ได้อาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องมานั่งหลับตาตลอดนะถ้ามีงานทำก็ไปทำงานแต่ว่ามาเรียนรู้หลักการก่อนว่าทำยังไงเดินยังไงนั่งยังไงกำหนดยังไงอ่าสัก3 วันมีเวลา3 วัน5 วัน7 วันมีเวลาพอรู้หลักการก็กลับไปปฏิบัติที่บ้านอย่างนี้ก็ น่าจะเป็นผลดีกับชีวิตของเราอ๋อชีวิตคนเราเนี่ยอยู่ได้เพราะบุญเจริญรุ่งเรืองได้ก็เพราะบุญคนที่เขาร่ำรวยมีทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะว่าเขามีบุญการทำแล้วมันจะปางก่อนบางทีเขาเกิดมาลืมตาดูโลกเขาก็เป็นลูกเศรษฐีแล้วสบายแล้วไม่ต้องทำงานหนักแต่ก็ต้องเรียนหนังสือนะต้องเรียนหนังสือต้องเรียนรู้เพื่อที่จะรักษา ทรัพย์มรดกของพ่อแม่ไว้ไม่ใช่ว่าเราจะมาอืมไม่เรียนหนังสือไม่เรียนรู้ไม่อะไรเราก็ไม่สามารถที่จะรักษาทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่ไว้ได้นะอันนี้ถึงแม้ว่าคือไม่ต้องลำบากอะแต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิต
แต่ก็เพราะเขามีบางคนก็ยากจนมาก่อนแล้วก็มารวยทีหลังอันนี้นี่ก็ต้องบอกว่าก็ต้องเป็นบุญบุญเก่าของเขาทำไว้มีเขาถึงได้รวยอันนี้เราก็ต้องสร้างสมบุญไว้ด้วยการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี่แหละคือว่าอ่าดีที่สุดในบรรดาบุญทั้งหลายเนี่ยมันก็สั่งสมไว้ตามเหตุตามปัจจัยทำได้มากได้น้อยก็ทำไว้อย่างน้อยเวลาเราจะป่วยไม่สบายเนี่ยเราก็จะได้ใช้วิธีนี้แต่ก็ต้องไปหาหมอต้องกินยาอืมส่วนวิธีนี้ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่เสริมอืมไม่ใช่ว่าเอ่อไม่ไปหาหมอไม่ไปกินยาแล้วเนี่ยปฏิบัติอย่างเงี้ยแหละคือถ้ามันหายมันก็ดีนะแต่ถ้ามันไม่หายนี่ก็ต้องไปหาหมอต้องกินยาก็ต้องผ่าตัดอะไรตามที่หมอวินิจฉัยโรคไปแสดงว่าอ่าบุญบุญบารมีของเรายังไม่เพียงพอก็ต้องรักษากันไปเพราะงั้นถ้าเราปฏิบัติอย่างเนี้ยก็ลองดูว่าพระพุทธเจ้าก็สอนไว้แล้วให้ทำวิธีทำยังไงถ้าเราทำตามนี้หายจากอาพาธโรคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้ามันไม่หายมันก็ดีขึ้นถ้ามันไม่ดีขึ้นอย่างอื่นมันก็ดีอืมเนี่ยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อฟังเรื่องราวของอาพาธสูตรนี้แล้วก็พิจารณาแล้วก็ลองไปลองไปทำดูถ้ามีโอกาสก็ไม่ได้เสียหายอะไรทำนั้นมันดีอยู่แล้วนะได้บุญอยู่แล้วอย่างอื่นอะไรไม่ได้แล้วได้บุญก่อนแล้วได้แน่นอนบุญเนี่ยได้แน่นอนเราทำเองก็ต้องได้เองอืมอย่าไปรอคนอื่นบุญคนอื่นมันก็ไม่รู้ว่าเอ่อเขาจะให้เราหรือเปล่าถ้าเขาให้เราก็ได้ส่วนบุญนี่ถ้าเขาให้ส่วนบุญเราก็อนุโมทนาก็ได้แต่สู้เราทำเองไม่ได้เราทำเองก็เป็นของเราเองญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสำหรับการบรรยายอาพาธสูตรในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาขออำนวยอวยใจให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอายุยิ่งยืนนานเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการค้าการขายประสบความสำเร็จรุ่งเรืองก้าวหน้า เจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไปบูรณในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเทินขอเจริญพร